ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องแอมจะมารีวิวเอาตึงเราจะมารีวิววอกี้ทอลกี้วันนี้ทำไมกินอะไรเนี่ยชาโร่ อร่อยเนาะ อร่อยวางก่อนค่ะวางก่อนค่ะเราจะมารีวิว วอกี้ทอลกี้ Walkie Talkie นะคะของดิสนีย์จูเนียร์มิกกี้เมาส์หน้าตาน่ารักอ มั ด น ใจ มีหลาย ไม่ไหว แบบมากค่ะมีหลายแบบนะคะ แต่หนูรู้ว่ามันเป็นแบบนี้โอ้วันนี้ฉกมาเลยใช่ไหมคะฉกมาไม่ให้แม่กับป้าเห็นแล้วก็แบบแม่อยากได้ป้าอยากได้นะแล้วสุดท้ายเหงื่อ จะเรียนแบบค่ะ เหงื่อไหลไหมวันนี้เหงื่อไหลไหมคะ เอาเงื่อนไหลค่ะ เหงื่อไหลทั้งตัวค่ะเพราะอยากได้โอเคเราก็มาเข้าคอนเซปต์ของใหม่แกะกล่องเล่นกันเลยค่ะมาดูวิธีกันดูก่อนนะคะมาดูวิธีกันก่อนเรื่องดูโยนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันโดยน้องแอมคะนี่ใช้ถ่านหรือว่าแบบไม่รู้เดี๋ยวเราแกะดูค่ะเอากรรไกรไหมคะโอ้โหตาแรกไม่ได้เตรียมกรรไกรมาเลยสักครู่นะคะสักครู่เดียวไม่ไหวกรรไกรค่ะอย่างนี้เลยค่ะคุณไม่รู้ว่าเขาติดสกอตเทปที่จริงแล้วน้องๆบางคนก็ไม่รู้นะสิรู้มาแล้วไม่รู้ต้องวิ่งนวลลานมาเอาแล้ววันด้านนี้ได้แล้วค่ะอีกด้านนู้นแม่ช่วยปะล่ะไม่ได้หนูแกะเองได้นี่ด้านนี้แกะได้จะออกมาแล้วเห็นแล้วเราก็จะต้องหาถ่านอยู่ไหนคะจะถ่านอันไหนดีเรามี3 อันเตรียมถ่านไว้แล้วค่ะ8 ก้อนค่ะนี่ค่ะแล้วก็เราจะมีวิทยุ Walkie Talkie ก็นี่นะคะที่ปลดถ่านโอ้ยสนุกมากเลยน้องแอมเดี๋ยวอ๋อยังไม่ไหวค่ะอ้าวมันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะคุณลูกค่ะมันต้องมีไขควงค่ะโอ้จริงด้วยไปหยิบไขควงกันเร็วแม่โอเคค่ะไขควงมือเดี๋ยวอันไหนเดี๋ยวหนูจะเป็นคนควงเองหนูจะควงเองเหรอคะแม่โตที่มีของควงแล้วนะคะนี่นะคะเราจะเริ่มจากสีฟ้าก่อนเลยทำเป็นหรือเปล่าคะให้หมุนแบบนี้อยู่บ้านไขควงเก่งค่ะซ่อมประตูหน้าต่างก็คนนี้ค่ะแม่มันแม่แล้วอย่าเอาหนูมาเปรียบเทียบอยู่บ้านทำทุกอย่างนะคะยกไฟทำหน้าต่างนวดเนี่ยค่ะยกเว้นเช็ดหน้าต่างทำไม่ได้ฉะนั้นขี้โมเราอย่าเรียนแบบแม่หนูนะเสร็จแล้วค่ะใส่ถ่านเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยไหมคะนี่ไปบ้างเดี๋ยวฮะเราจะมาทดสอบกันเลยทดสอบกันไหมทดสอบกันก็คือเสาอากาศปึ๊บโอเคเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เปิดสวิตช์ตอนนี้นะคะแม่ก็อยู่ข้างนอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับแม่เลยสวัสดีค่ะแม่หนูจะบอกทีนะว่าทำไมแม่ต้องหัวเราะด้วยหวัดดีเปลี่ยนค่ะน้องแอมได้ยินเสียงแม่ไหมคะได้ยินค่ะตอนนี้แม่มาหาของให้น้องแอมรีวิวค่ะหาของไม่เจอค่ะตอนนี้ของเยอะมากของน้องแอมมาค่ะเปลี่ยนก็หนูอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่แม่จะอุ่นจิเปลี่ยนว2เปลี่ยนตอนนี้รู้สึกว่าข้างนอกจะร้อนมากตอนนี้แม่จะเข้ามาหาน้องแอมห้องแอร์เย็นฉ่ำแล้วกับเปลี่ยนเข้ามาเลยมาแล้วค่ะสนุกมากเลยนะคะค่ะกับ Walkie Talkie เนี่ยสนุกมากค่ะแล้วไอ้ยาอันนี้ไปหาซื้อได้ที่ไหนคะน้องแอมคะได้หลายห้างเลยค่ะอันนี้ซื้อที่ตามห้างสรรพสินค้านะคะทั่วไปแล้วก็แม่เห็นมีหลายแบบเหมือนกันเนาะใช่ค่ะมีของพี่บาร์บี้ด้วยค่ะมีของมินนี่เมาส์แต่ว่าเราก็เป็นแบบนี้น้องแอมอยากได้มาตั้งนานแล้วเนาะใช่ค่ะตอนแรกแม่คิดว่าโอ้สมัยก่อนของแม่ไม่มีแบบนี้นะคะสมัยก่อนจะใช้แบบเป็นกระป๋องแล้วก็เปิดชวดใช่แล้วก็ใช้แบบหูฟังข้างนึงแต่ยุคนี้สมัยใหม่มากค่ะค่ะพูดก็ฝากให้เพื่อนๆเราไปเล่นดูเนาะใช่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะแล้วไปที่ facebook.com homeschool แบบบ้านๆได้ค่ะขอขอบพระคุณมากๆนะคะผลงานของน้องแอมใหม่ๆสดๆร้อนๆด้วยคลิป Walkie Talkie สวัสดีค่ะ